กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะพี่น้องจ้ามาก๋วยเตี๋ยวคือเราพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวโกเด้งเส้นหมี่ขาวพี่น้องมาได้ลงคลิปเมื่อวานเนี่ยปรุงมาเรียบร้อยแต่ว่าให้เพิ่นแยกเส้นให้แยกเส้นกับน้ำหมูเนื้อรวมกันเหมือนเดิมนะจ๊ะสีสันนี่บึ้มลงไปน้ำตกจะหมูน้ำตกพี่น้องนี่ปรุงมาเรียบร้อยกินเป็นเส้นหมี่มานี่มีแคบหมูนิดหน่อยอันนี้เป็นหมูกระจกใส่ยังไงใส่ใบบักโกรดหอมกรอบโรยน้อยกรอบดีอันนี้เป็นผักเป็นแถมมากมีโหระพามีถั่วงอกนะถั่วงอกแบบบุ่นลงไปเลยมันนี่สวยเสร็จแล้วมันนี่เขาเที่ยงพี่น้องกินตอนประมาณบ่าย 2 บ่าย 3บ่าย 3แล้วมั้งนี่ไปซื้อของมาตมามาเริ่มเมนูเสร็จเผ็ดเปรี้ยวหวานลองเปรี้ยวเลยลงมา10 บาทเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวไก่ไปแล้วไปซ้ำรอบ 2แต่ไปไทยคลิปให้พี่น้องเบิ่งน้ำซุปหอมไม่ค่อยได้ไล่สุดเลยพี่น้องตอนนี้เดิมมืออื่นนะจ๊ะมืออื่นจัดไปหลายคนมาทักเขามากตัวงอยที่บึ้มเลยเป็นเนื้อสดกับหมูสดเลย
เส้นหมี่แซ่บตลาดเพิ่งเป็นเห็นมีเหลืองบ่ค่อยปานใดเส้นเล็กนี่แซ่บอยู่ซึ่งแซ่บโคเด้งเนื้อใบใบมะกรูดมากน้ำแกงกากหมูปรุงแบบเผ็ดพอดีพี่น้องเราจะหมูข้าวกับสิ่งมันหายร้ายหลายขีดมามีแต่ตอนหมูตอนเนื้อครับสีจางๆนี่เป็นลูกชิ้นหมูขายกี่เยี่ยมๆเป็นลูกชิ้นเนื้อพี่น้องอืม
นี่จะดื่มดูสิตรงปิดท้ายเนื้อเป็นเนื้อแห้งมาลองโอ้ผมพอกันคลิปหน้าได้อพี่น้อง คลิปนี้อิ่มน้ำสำราญแล้วนะจ๊ะรักช้างน้อยๆขอให้รักนานๆกับเลิฟยูกับอย่าลืมกด subscribe ให้เป็นผู้ใหญ่บ้านคือเก่าพี่น้องมารับลงหันแล้วหากการเป็นการไว้เดินให้เฮานะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบาย